ถ่ายไม่สุดท้องอืดเป็นแบบนี้ใช่ไหมรู้ไหมว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่กำลังทุกข์แบบนี้อาการพวกนี้เกิดจากระบบลำไส้ที่ไม่สมดุลอย่างเช่นลำไส้บีบตัวผิดเวลาหรือมีแบคทีเรียดีในลำไส้น้อยเกินไปบางคนพยายามเบ่งหรือใช้ยาถ่ายบ่อยๆแต่แบบนั้นยิ่งทำให้ลำไส้แย่ลงกว่าเดิมอีกแล้วจะดูแลลำไส้ยังไงดี 1. ดื่มน้ำอุ่นหลังตื่นนอน 2. ไม่กลั้นไม่รีบเวลาขับถ่าย 3. เสริมจุลินทรีย์ดีด้วยพรีไบโอไบโบต้าพีที่ช่วยดูแลระบบลำไส้รักษาจากต้นเหตุลองดูแลลำไส้ตั้งแต่วันนี้ก่อนจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังใครที่มีปัญหาแบบนี้ลองทำตามดูอย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยนะคะ